รที่เคยดูปีเตอร์แพนก็น่าจะคุ้นเคยกับประโยคนี้ดี The second star to the right and straight on till morning เวอร์ชันไทยก็คือดวงดาวที่สองทางด้านขวาและตรงไปจนถึงเช้านั่นคือวิธีที่เราจะไปยัง Neverland ได้และดาวดวงนี้ก็เป็นเพลงเปิดของปีเตอร์แพนทั้งภาคแรกในปี 1953 และภาคที่2 Peter Pan Return to Neverland ในปี 2002 อีกด้วยและถ้าไม่นับเรื่อง Frozen ปีเตอร์แพนก็นับเป็นเรื่องที่เราชอบมากที่สุดในการ์ตูนดิสนีย์ทั้งหลายเลยถ้าไม่นับเนื้อเรื่องออริจินอลนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะว่าที่อยู่ของ Neverland หรือว่าดาวดวงที่2ทางขวาเนี่ยมันคือที่ไหนกันแน่ถ้าพร้อมแล้วมาออกเดินทางไปหาคำตอบด้วยกันเลยค่ะใครที่ยังไม่คุ้นหูเรื่องปีเตอร์แพนเรามาทำความรู้จักกับเขาสักนิดหนึ่งก่อนละกันค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วพวกเราจะรู้จักปีเตอร์แพนกันจากเวอร์ชันการ์ตูนที่วอลต์ดิสนีย์ทำขึ้นมาในปี 1953แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นถึงครึ่งศตวรรษเลยทีเดียวโดยเรื่องนี้ก็ได้มาจากจินตนาการของนักเขียนนวนิยายและบทละครชาร์ลส์ สก็อตที่ชื่อว่า J.M. Barrie โดยก่อนที่ปีเตอร์แพนจะออกมาเป็นการ์ตูนให้เราได้ดูกันเนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากปีเตอร์แพนเป็นเพียงตัวประกอบในนิยายแฟนตาซีเรื่องหนึ่งของเขาเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้ก็มีชื่อว่า The Little White Bird ในปี 1902 ค่ะหลังจากนั้นคุณแบร์รี่ก็แบบเฮ้ยมันไม่คอมพลีทได้กับตัวละครตัวเนี้ยก็เลยทำให้มันเป็นเรื่องของปีเตอร์แพนเต็มๆเลยแล้วก็ตีพิมพ์ออกมาสร้างเป็นละครเวทีจากนั้นก็มีปรับปรุงใหม่แล้วก็ตีพิมพ์ขึ้นอีกค่ะซึ่งเรื่องปีเตอร์แพนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวการผจญภัยของเด็กชายที่ไม่ยอมโตนามว่าปีเตอร์แพนที่มีสหายข้างกายเป็นนางฟ้าตัวจิ๋วชื่อว่าทิงเกอร์เบลและ Neverland ก็คือสถานที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่นั่นเองมันเป็นดินแดนที่พิเศษมากเพราะว่าเวลาที่นั่นก็จะหยุดนิ่งแถมยังมีกฎต่างๆมากมายอย่างเช่นถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่กลับไปที่ Neverland ก็จะต้องกลายเป็นโจรสลัดมันฟังดูวิเศษมากๆเลยว่าแต่เราจะเดินทางไป Neverland กันยังไงล่ะปีเตอร์ได้บอกว่าทางไป Neverland ก็คือ second star to the right and straight on till morning และชี้ให้เห็นถึงดวงดาว2 ดวงที่ส่องสว่างเด่นชัดอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนโดยคอนเซปต์เรื่องดาวดวงที่2ทางขวานี้ก็มีมาเริ่มแรกเลยจากละครเวทีในปี 1904 ที่ชื่อเรื่องว่า Peter Pan or the Boy Who Wouldn't Grow Up แต่ว่าปีเตอร์จ๋าดาวดวงที่2ทางขวาเนี่ยมันกว้างเหลือเกินขวาไหนเหรอขวาของอะไรมีดาวตั้งเป็นล้านๆดวงก็ต้องย้อนกลับไปที่ผู้ประพันธ์ J.M. Barrie ค่ะซึ่งเขาก็ได้บอกไว้ว่า Neverland เนี่ยอยู่ใกล้กับกลุ่มดาวในทางช้างเผือกแล้วเราก็สามารถเห็นได้จนถึงเช้าเลยโอเคตอนนี้เรามีข้อมูลเพิ่มกันนิดหน่อยแล้วนะคะจากคำใบ้ของคุณแบร์รี่ซึ่งถ้าอิงตามนั้นก็ต้องมองความเป็นไปได้ของทางช้างเผือกด้วยว่าจะสามารถมองเห็นได้ในช่วงไหนเดือนไหนในกลุ่มดาวอะไรโดยทางช้างเผือกอยู่ในกลุ่มดาวคนยิงธนูและเป็นส่วนที่สว่างที่สุดของทางช้างเผือกอีกด้วยโดยถ้าอิงตามสถานที่ที่คุณแบร์รี่อยู่ก็คืออังกฤษเราก็จะสามารถเห็นทางช้างเผือกได้เป็นระยะเวลาประมาณ6 เดือนต่อปีเท่านั้นและจะเห็นได้ชัดมากที่สุดในช่วงฤดูร้อนซึ่งฤดูร้อนของอังกฤษก็จะอยู่ในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนถึงสิงหานะคะอย่างไรก็ตามด้วยความที่เรื่องราวของปีเตอร์แพนถูกเขียนมากว่าศตวรรษแล้วเราอาจจะต้องมานั่งดูกันสักนิดหนึ่งว่าณช่วงปีนั้นดวงดาวมันเป็นยังไงโดยความเป็นไปได้ก็ตกไปอยู่ที่ช่วงเดือนธันวาคมเพราะว่าในช่วงนั้นแพทเทิร์นของดวงดาวจะเรียงกันเป็นแบบนี้ค่ะเป็นดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวศุกร์และดวงจันทร์โดยเมื่อถึงช่วงประมาณกลางเดือนธันวาดาวศุกร์จะเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นสูงทิ้งดาวเสาร์และดาวพฤหัสไว้ที่ขอบฟ้าซึ่งตำแหน่งนี้ก็จะเห็นได้ชัดในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นตามที่ปีเตอร์แพนบอกกับเวนดี้ว่าตรงไปจนถึงเช้าสรุปทฤษฎีนี้ก็คือดาวทั้ง2 ดวงคือดาวพฤหัสและดาวเสาร์และดาวที่เราจะต้องตรงไปหาจนถึงเช้าเพื่อที่จะไป Neverland ก็คือดาวเสาร์นั่นเองค่ะแต่นี่ก็ไม่ใช่ทฤษฎีเดียวที่พยายามหาคำตอบค่ะว่าดวงดาวที่2ทางขวาเนี่ยคือดาวอะไรหรอกนะคะโดยอีกทฤษฎีหนึ่งก็จะโยงไปที่การ์ตูนอีกเรื่องของดิสนีย์ที่มีชื่อว่า The Princess and the Frog โดยในเรื่องก็จะมีหิ่งห้อยตัวหนึ่งชื่อว่าเรตกหลุมรักดวงดาวบนท้องฟ้าดวงหนึ่งซึ่งสว่างเด่นชัดเลยเขาเรียกดวงดาวนั้นว่า Evangeline ตามความเชื่อของเขาเมื่อตายไปแล้วหิ่งห้อยก็จะกลายไปเป็นดวงดาวสุกสว่างบนท้องฟ้า
และเรย์ก็มีความฝันว่าสักวันเขาอยากจะไปเป็นดวงดาวอีกดวงข้างๆเธอคอยส่องประกายไปด้วยกันว่ากันว่าดาวอีเวนเจลีนที่ว่าเนี่ยในโลกแห่งความเป็นจริงก็คือดาวศุกร์ค่ะในเรื่อง Princess and the Frog นั้นมีดาวที่สว่างที่สุดเพียงดวงเดียวแต่ว่าในปีเตอร์แพนมีถึง2 ดวงนั่นอาจจะแปลว่าดาวดวงที่สว่างน้อยกว่าในเรื่องของปีเตอร์แพนก็คือเรย์เจ้าหิ่งห้อยที่ตายไปแล้วกลายเป็นดวงดาวนั่นเองหรือเปล่าอย่างไรก็ตามไทม์ไลน์มันไม่ค่อยจะลงตัวกันเท่าไหร่สักเนี่ยสิเพราะว่าเรื่อง Princess and the Frog เนี่ยอยู่ในช่วงประมาณปี 1920 ในขณะที่ปีเตอร์แพนจะอยู่ในช่วงปี 1900 ค่ะดังนั้นสำหรับเราทฤษฎีนี้ก็เลยตกไปค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสุดท้ายแล้วเรื่องปีเตอร์แพนกับเนเวอร์แลนด์มันก็เป็นเพียงจินตนาการเท่านั้นดังนั้นจริงๆพวกเราทุกคนก็สามารถเดินทางไปยังเนเวอร์แลนด์ได้ค่ะแค่เพียงหลับตานึกถึงเรื่องราวที่มีความสุขจากนั้นก็ออกเดินทางกันได้เลยค่ะถ้าใครมีทฤษฎีอื่นๆที่เกี่ยวกับเนเวอร์แลนด์หรือว่าดาวดวงที่2ทางขวาเนี่ยก็สามารถมาแชร์กันได้นะคะเพราะว่าตามข้อมูลที่เราหามาเนี่ยมันน้อยมากเลยแล้วถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ